สวัสดีครับผมฟลุกณทัศน์ศิริพงศ์ธรนะครับผมถ้าผลงานชิ้นแรกจริงๆเนี่ยฟลุกเริ่มเข้าวงการจากการเล่นภาพยนตร์ครับอย่างเรื่องแรกที่เล่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกรียนฟิกชันครับผมแล้วก็เรื่องที่ทำให้เป็นที่รู้จักเนี่ยน่าจะเป็นมาจากเรื่องพี่ชาย My Romance ครับถ้าเป็นผลงานที่ปัจจุบันแล้วทำให้คนรู้จักก็น่าจะเป็นเรื่องด้ายแดงครับผม Until We Meet Again The Series ครับผมก็เป็นซีรีส์ที่เพิ่งจบไปครับผมเรื่องนั้นเนี่ยก็เล่นกับพี่โอมครับพอรู้ว่าตัวเองจะได้มาทำเพลงเป็นแบบซิงเกิลแรกเดี่ยวๆของตัวเองก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับผมเพราะว่าส่วนตัวฟุกเนี่ยเคยผ่านประสบการณ์การร้องเพลงมาบ้างแต่ว่าปกติก็จะเป็นเพลงของคนอื่นบ้างหรือว่าเป็นเพลงประกอบซีรีส์ซึ่งก็จะเป็นแบบร้องคู่บ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นเพลงเดี่ยวหรือว่าออกซิงเกิลเดี่ยวเนี่ยยังไม่เคยพอได้รู้ว่าตัวเองจะต้องมาทำเพลงเดี่ยวจริงๆก็รู้สึกแอบตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับจริงๆก่อนที่ฟุกจะมาทำเพลงของตัวเองเนี่ยก็ตอนแรกก็มีการไปเรียนร้องเพลงมาก่อนอยู่แล้วครับผมเพราะว่าคือเราอยากจะพัฒนาสกิลทั้งด้านการร้องของตัวเองอยู่แล้วด้วยแล้วก็พอจังหวะมันเหมาะพอดีคือมีทางค่ายนีออนเนี่ยเขาติดต่อมาบอกว่าจะทำเพลงให้อะไรเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจังหวะมันได้พอดีก็เลยเรียนแบบซ้อมหนักพอสมควรเพื่อที่จะให้การออกเพลงในครั้งนี้มันออกมาดีที่สุดครับสำหรับฟุกคิดว่าการแสดงกับการร้องเพลงมันเหมือนกันอย่างหนึ่งคือการถ่ายทอดอารมณ์การเล่นหนังหรือว่าการเล่นละครเนี่ยมันคือการถ่ายทอดอารมณ์ผ่านทางอินเนอร์ผ่านทางสายตาแต่ว่าการร้องเพลงเนี่ยมันคือการถ่ายทอดอารมณ์ผ่านบทเพลงดังนั้นสิ่งที่เหมือนกันก็คือเรื่องของการถ่ายทอดแต่ว่าฟุกว่าความต่างมันก็น่าจะเป็นในเรื่องของคือการร้องเพลงมันจะค่อนข้างที่จะแบบเน้นเป็นในด้านของเสียงมากกว่าอะไรเงี้ยมันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราต้องแบบไปเรียนรู้เพิ่มเติมเยอะพอสมควรครับเพราะว่าคือเราไม่ได้เป็นนักร้องอาชีพอยู่แล้วไม่ได้มีจุดเริ่มต้นมาจากการเป็นนักร้องแล้วก็มันจะต้องไปเวิร์กช็อปหนักพอสมควรเพื่อที่จะทำให้เราแบบเข้าใจการเป็นนักร้องจริงๆครับผมตอนนี้แสดงก็มาแล้วร้องก็มาแล้วนะฮะถ้าคิดว่าอีกอย่างหนึ่งที่อยากทำแล้วก็คงเป็นเต้นละมั้งครับผมเอาให้ครบแบบทุกสกิลเลยแสดงร้องเต้นอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นสกิลที่มันสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในแบบหลายๆแขนงในสายอาชีพของเราได้ครับผมก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆแหละครับไม่ได้แค่ว่าด้านเต้นอย่างเดียวแต่มันถึงว่าด้านการแสดงเราก็ต้องพัฒนาฝีมือด้วยแล้วก็ด้านการร้องเพลงเหมือนกันว่าเราจะต้องแบบพยายามพัฒนาตัวเองพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆด้วยครับผมน่าสนใจครับเพราะว่าส่วนตัวฟุกเนี่ยฟุกก็แอบเคยคิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเรามีเพลงที่มันจะต้องเป็นเพลงแบบแนวเป็นเต้นจริงๆมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือส่วนตัวฟุกก็ยังคิดภาพของตัวเองยังไม่ออกแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะฮะว่าอาจจะมีเพลงแนวเต้นหรือว่าเป็นเพลงแบบแนวที่ให้เรายกได้มาอีกหรือเปล่าครับผมการทำเพลงครั้งนี้มันเป็นการร่วมงานแบบจริงๆจังๆครั้งแรกกับทางทีมนีออนทางค่ายนีออนนะครับเพราะว่าส่วนตัวฟุกก็มีโอกาสเคยได้ร่วมงานกับทางพี่ๆมาก่อนอยู่แล้วจากการเล่นเรื่องซีรีส์ด้ายแดงนะครับช่วงนั้นก็ทางพี่ๆค่ายนีออนเนี่ยแหละครับก็ทำเพลงให้แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการทำงานแบบอย่างเป็นทางการจริงๆจังๆโดยส่วนตัวกันเลยก็รู้สึกว่าพี่ๆเขาน่ารักกับฟุกมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นในตั้งแต่โปรเซสของการเตรียมงานคือเขาให้เราเนี่ยศิลปินไปมีส่วนร่วมในการทำเพลงด้วยเขาก็ถามว่าเราอยากได้เพลงแนวไหนอยากได้ทำนองประมาณไหนคือเขารับฟังความคิดเห็นของตัวเราด้วยจริงๆอะไรเงี้ยครับมันเลยออกมาเป็นผลงานซึ่งเป็นผลงานที่เป็นตัวตนของเราจริงๆด้วยครับผมรู้สึกภูมิใจรู้สึกดีใจครับเพราะมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้มันออกมาเป็นแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าคือตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่มีโอกาสได้คุยกับทางโปรดิวเซอร์ทางพี่เม่นพี่พลอยแล้วก็ตัวพี่บอยที่เป็นผู้แต่งด้วยก็บอกว่าเราอยากได้เพลงแนวอารมณ์ประมาณนี้นะคือเขาก็พยายามที่จะไปแบบไปเขาเรียกว่าไปศึกษาว่าคาแรคเตอร์ตัวตนของเราจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงเพื่อที่จะได้ทำเพลงให้มันออกมาตรงกับเราให้มากที่สุดให้เป็นตัวตนของฟลุ๊กมากที่สุดครับผม
มันก็ไม่ได้มาจากชีวิตจริง 100% ขนาดนั้น เพราะว่าตอนที่ฟุกได้คุยกับพี่บอยก็เราก็คุยกันว่าเราอยากได้เพลงแบบช้าๆซึ้งๆแต่ว่าเราไม่อยากได้เพลงแนวแบบอกหักหรือว่าเศร้าเกินไปอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบถ้าเป็นเพลงแนวแอบชอบมันน่าจะตรงแล้วมันน่าจะดูมีอะไรมากกว่าก็เลยลองคุยกับพี่บอยว่าถ้าสมมติว่าเป็นเพลงว่าแบบเราแอบชอบใครคนนึงมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าสำหรับฟุกก็เลยรู้สึกว่าการแอบชอบมันเป็นสิ่งที่แบบใครหลายๆคนอาจจะกำลังเผชิญอยู่อะไรเงี้ยแล้วเราก็อยากจะเป็นแบบคนที่ถ่ายทอดทางด้านนี้ให้ทุกคนได้ฟังครับผมแอบชอบใช่ไหมฮะก็จริงๆอาจจะไม่ได้แบบมีประสบการณ์เยอะมากมายขนาดนั้นนะฮะสำหรับฟุกก็เหมือนต่างเพลงแหละแล้วว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าเราเลือกที่จะเก็บหรือว่าเลือกที่จะบอกคนคนนั้นไปนะครับผมซึ่งทั้งสองอย่างมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแล้วมันก็อยู่ที่บริบทความสัมพันธ์ของแต่ละคนด้วยอะไรเงี้ยดังนั้นรู้สึกว่าถ้าเรารู้สึกว่าใจเราอยากจะบอกหรืออยากจะเก็บเนี่ยก็ลองถามใจตัวเองดูก่อนเรารู้สึกว่าเราเริ่มต้นจากการเป็นนักแสดงซึ่งเรารู้สึกว่าการเป็นนักแสดงมันเราก็สามารถที่จะเป็นนักร้องได้ดังนั้นเราเลยรู้สึกว่าถ้าเรามีความพยายามมีความตั้งใจอยากที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ยพวกว่าเราก็สามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นการนักแสดงมันไม่ใช่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปเป็นนักร้องได้ถ้าเรามีความพยายามเรามีความตั้งใจมากพอเราก็พัฒนาตรงนั้นเนี่ยแล้วก็อย่างตัวฟุกเนี่ยอย่างที่ทำเพลงนี้เราก็อยากต้องการที่จะทำให้ทุกคนเห็นว่าอย่างเราเป็นนักแสดงเราก็สามารถร้องเพลงได้แล้วเราก็อยากจะถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของเราไปให้คนฟังทุกๆคนเนี่ยได้รู้สึกแล้วก็อินไปกับตัวเราแล้วก็ตัวเพลงด้วยครับเอาท่อนฮุกเลยละกันนะฮะหยุดตรงนี้แค่คำว่าพื้นที่ดีให้เธอมองว่าฉันเป็นพื้นที่ดีต้องซ่อนไว้กดไว้เก็บมันเอาไว้ประมาณนี้นะครับผมยังไงสุดท้ายนี้นะครับผมฟุกก็ขอฝากซิงเกิลแรกนะครับผมของฟุกด้วยนะครับเพลงเก็บนะฮะตอนนี้นะครับผมก็มีมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับสามารถไปติดตามชมแล้วก็รับฟังนะครับได้ที่ช่อง Neon Music นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม